ถ่ายแบบนึงนะคะถอดของใหม่นะคะบายบายเจอกันจ้ะ ค่ะโอ้สีดำสวัสดีเพื่อนๆชาวโนแพลนทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับคิวและสายสอนไม่ได้อยู่นะครับแหมมานครปฐมในสายสอนไม่ชอบมานะก็มันต้องมารอนานครับตอนนี้เราอยู่ที่ NK Racing ที่เดิมฮะทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าผมออกเจ้าแดกหรือว่าเจ้าโอเลี้ยงนะเป็นรถคันใหม่ของเรานะครับในช่องโนแพลนนะก็แน่นอนครับเราเนี่ยตอนเราขับ CT เรามีการ modify รถโมรถเนี่ยให้เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวนะเช่นกันครับวันนี้ครับเราอยากได้สิ่งเหล่านั้นกับเจ้าโอเลี้ยงด้วยเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานเครื่องยนต์เดียวกันแล้วก็อนาคตเราจะเอาคันนี้ไปท่องเที่ยวกันด้วยเพราะงั้นเราก็เลยเดินทางมาที่ NK Racing อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ modify รถให้พร้อมสำหรับการเดินทางไกลของเรานะแน่นอนว่ารถเราทุกคันจะต้องเดินทางได้เดินทางไกลได้แล้วก็มีสมรรถนะที่ตอบโจทย์นะจังหวะเร่งแซงเร่งอะไรเราจะได้แบบไม่ตื้ออะไรอย่างนี้นะตอนนี้ก็อยู่ในร้านแล้วครับตอนนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันตอนนี้กินชาใจนะครับที่ทำวันนี้ก็จะเป็นสเต็ปไล่ข้างนะครับก็คือสเต็ปเหมือนเจ้าสีหมอกเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเคี้ยวไข่มุกกันเดิมเราไม่ขี่ครับเรามาขี่แบบ modify ตอนนี้นะครับตัวนะแดก125เราก็ขึ้นเขียงนะครับเดี๋ยวจะเทสแรงม้าเทสก็คือเทสข้อมูลเก็บข้อมูลก่อนที่เราจะ modify นะว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอัตราทอร์กยังไงอะไรอย่างเงี้ยเก็บข้อมูลทั้งหมดนะโดยการใช้เครื่องไดโนเจ็ตนะครับเก็บข้อมูลก่อนที่จะ modify นี่ตอนนี้ขึ้นเขียงละก็ดึงข้อมูลออกมาครับก่อนทำและหลังทำกราฟก็จะแตกต่างกันนะครับแล้วเก็บข้อมูลก่อนดูเลยนี่ก็เป็นหน้าตาท่อคอแต่ยังไม่ขายนะครับดีไซน์มาตัวทดลองหรูหรากว่าเดิม แต่ก็ได้จะเร็วๆนี้แหละนี่นะหน้าตาใหม่นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราใส่อะไรเข้าไปในแดก125ของเราบ้างในสเต็ปไล่ข้างในวันนี้ครับอย่างแรกเลยนะก็คือแคมชาร์ปของทาง NK Racing ครับท่อกรองอากาศแต่งชุดสายน้ำมันพร้อมหัวปลดเรลฟิวโปรชุดสายไฟรีเลย์ปั๊มติ๊กแบบพิเศษสปริงคลัตแต่งปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งน้ำมันเครื่องลิควิดโมลี่เบอร์ 10W40 0.8 ลิตรคอท่อพร้อมไส้ท่อชิฟโปรตรงรุ่นการรีแฟรชกล่องพร้อมขึ้นไดโนนี่ก็เป็นรายละเอียดสิ่งที่เราใส่เข้าไปในเจ้าแดก125ในวันนี้ครับเพื่อนนี้ก็คือหน้าตาของแคมนะฮะแต่ละองศามันก็จะให้ผลการขับขี่ที่แตกต่างกันออกไปนะนี่ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักนะครับของการ modify รถเลยนะครับซึ่งเราใช้แคมแต่งของทาง NK Racing นะครับซึ่งดีไซน์องศามาให้เราในขับขี่ให้มีแรงทั้งรอบต้นรอบปลายนะคือแต่ละองศาก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรได้ผลที่ต่างกันนะส่วนทางขวาของเราก็คือเป็นแคมเดิมติดรถนะครับองศาก็จะคนละองศากันนะครับแค่แคมตัวเดียวเนี่ยต้องบอกเลยว่ารถขับขี่สนุกขึ้นอีกเยอะเลยครับแล้วรอบนี้เราก็ไล่ข้างกับ NK Racing เหมือนเดิมครับนี่ก็เป็นหน้าตาของแคมของ NK ครับเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะ
อันนี้ก็จะเป็นคอท่อเดิมสังเกตว่ามันจะวนเยอะมาก อันนี้คือตัวต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับบนใต้เครื่องขึ้นมาเป็นด้านบนเหมือนกับตรงนี้ครับสังเกตได้ไหมครับแต่อันนี้จะวนน้อยลงนะเขาจะต่อจากเครื่องปั๊บเสยขึ้นเลยเพราะงั้นเราจะใส่กับตัวของเดิมมาไม่ได้นะครับอันนี้เราจะแปลงใส่เป็นของตัวของมังกี้นะก็จะมังกี้กับตัวนี้ก็จะใส่ด้วยกันได้ก็จะเป็นกาดท่อมังกี้สีดำด้านประมาณนี้เลยนะแล้วดูของเดิมบนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็น้ำหนักก็จะถูกลดไปพอสมควรนะครับประมาณนี้สำหรับคอท่อของทาง NK Racing ครับอยู่กับอาจารย์นิมิตเหมือนเดิมนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวให้พี่เก่งเนี่ยให้ความรู้เรื่องของตัวแคมนิดนึงนะครับว่าทำไมเราจะต้องเปลี่ยนแคมแล้วแคมเนี่ยมีหน้าที่อะไรที่แบบที่เขาบอกว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากในการ modify รถครับก็ในส่วนของแคมชาร์ปครับมันก็จะเป็นตัวถือว่าเป็นหัวใจของการ modify เครื่องยนต์เลยเนาะครับเพราะว่าคือการที่จะทำให้รถมันมีกำลังขึ้นมาได้เนี่ยนะครับก็คือมันจะต้องมีการประจุอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์ให้ได้ปริมาณที่มากขึ้นเนาะแล้วก็คายไอเสียได้มากขึ้นนะครับฉะนั้นคือในส่วนของต้นทางปลายทางเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของพวกถ้อยดีพวกถ้อยเสียนะครับอันนี้เราถือว่ามันเป็นอยู่ที่ปลายทางเนาะถ้าถ้อยเสียนี่คือปลายทางแล้วเพราะต้องคายเสียออกนะครับแล้วก็ในถ้อยดีเนี่ยก็คือมันต้นทางฝั่งที่ดูดอากาศเข้ามาแต่ว่าในส่วนของแคมชาร์ปเนี่ยจริงๆมันอยู่ระหว่างทางต้องบอกว่ามันอยู่ระหว่างทางนะครับก็คือตัวแคมชาร์ปเนี่ยมันจะทำหน้าที่ควบคุมการเปิดปิดของวาล์วนะครับฉะนั้นเนี่ยคือเราต้องการให้เครื่องยนต์มันมีการประจุอากาศเพิ่มขึ้นแล้วก็คายเสียเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจึงจำเป็นต้องมีการเพิ่มเวลาในการเปิดวาล์วซึ่งการเพิ่มเวลาในการเปิดวาล์วเนี่ยก็คือมีแคมชาร์ปนี่แหละนะครับทำหน้าที่ในการควบคุมการเปิดปิดของวาล์วฉะนั้นคือถ้าเกิดเรา modify แต่ไม่มีการเปลี่ยนแคมชาร์ปใหม่ครับมันก็อาจจะได้ผลขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่มันอาจจะได้ไม่มีความชัดเจนมากนะครับอย่างรถบางคันเปลี่ยนแค่คอท่อหรือท่อไอเสียอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะได้แบบผลขึ้นมาเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับเปลี่ยนท่อดีนะครับแต่ไม่เปลี่ยนแคมเราก็จะได้ performance ขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนแคมชาร์ปเนี่ยมันก็จะได้ performance ค่อนข้างที่มีความชัดเจนมากก็ถือว่าเป็นเหมือนเป็นหัวใจหลักตัวนึงเหมือนกันคือยิ่งถ้าเราทำครบนะทำแคมชาร์ปทำท่อดีทำท่อไอเสียด้วยเนี่ยมันจะยิ่งเห็น performance ที่มีความชัดเจนมากนะครับก็ฝ่ายนิดนึงบางคนก็ยังมีความกังวลเนาะเปลี่ยนแคมชาร์ปแล้วเครื่องจะพังเร็วไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จริงๆแล้วแคมชาร์ปเนี่ยถือว่ามันเป็นแค่ทำหน้าที่ควบคุมการเปิดปิดของตัววาล์วนะครับฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันมีผลทำให้เครื่องยนต์มันพังเร็วไหมถ้าโดยส่วนตัวถ้าเราใส่แคมชาร์ปได้ถูกสเปคถูกต้องเนี่ยมันไม่ได้ทำให้รถมันพังเร็วนะครับแต่มันจะแรงขึ้นฉะนั้นสาเหตุที่มันพังเร็วคือพอมันแรงขึ้นแล้วเราก็บิดกันใส่กันแบบเต็มๆไม่มีการแบบพักเครื่องไม่มีการแบบถนอมเครื่องยนต์อย่างเงี้ยพอรู้ว่าแรงก็ใส่เต็มที่เลยคราวนี้ตอนนี้คือรถเดิมต้องบอกงี้ว่าถ้าเกิดคนที่มีสไตล์การขับรถแบบเนี้ยรถเดิมก็พังใช่ก็พังแต่ว่าถ้าเกิดเรา modify ได้ถูกต้องและใช้ได้อย่างถูกต้องเนี่ยไม่พังหรอกนะครับเพราะว่าอย่างคิวเป็นต้นเนาะอันนี้ก็ใช้มาใช่ครับโอ้จะ 40,000 แล้วครับถ้าของ CT นะจะ 40,000 โลไม่เคยมีปัญหาเลยนะก็มาเช็คมาอะไรก็คือผมจะเป็นคนระวังในการขับขี่พยายามดูอาการรถแล้วก็พยายามคุมรอบเครื่องอยู่ตลอดนะครับเราจะใช้ความเร็วจริงๆก็คือจังหวะเร่งแซงขึ้นไป 8,000 เพราะเฉลี่ยผมจะขี่แค่ 6,500 7,000 เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ารถมัน125 ซีซีเนาะมันเราขี่เดินทางไกลเนี่ยสิ่งสำคัญที่ควรจะดูแลก็คือการถนอมเครื่องยนต์ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็รถขี่ไกลขี่ยาวยิ่งจะต้องถนอมก็คือเราพยายามที่จะเข้าใจในตัวมันก่อนพอเข้าใจตัวมันปั๊บเราก็จะรู้ว่าเราควรจะดูแลกับมันยังไงให้มันสามารถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้แล้วก็มันลดความเสี่ยงในการที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะผมว่าไม่ว่าจะรถ modify หรือรถไม่ได้ modify อ่ะถ้าเราใช้มันหนักรถไม่ modify มันก็พังได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยผมจะไม่ให้ขาดแล้วก็ใช้รอบเครื่องที่มันไม่สูงเกินไปอันนี้คือสิ่งสำคัญผมว่าที่จะทำให้รถเราอ่ะใช้ได้นานนะครับเพราะงั้นบางคนเนี่ยผมว่ายังกังวลเรื่องการ modify จ
แต่ผมใช้จริงมาชุดข้างเนี่ยน่าจะ 40,000 แล้วครับเพราะรถมันจะ 50,000 ละ 50,000 กว่าโลแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะเพราะงั้นก็อยากให้สบายใจก็คือบางคนก็ไปไล่แค่บางจุดซึ่งผมมองว่ามันเห็นผลน้อยมากใช่ไหมครับพี่เก่งมันเห็นผลน้อยมากก็คือถ้าเกิดไล่ก็ไล่ให้จบครับชุดข้างก็ไล่ให้ตรงเซตแล้วมันจะได้ขับรถที่ performance ดีขึ้นอย่างมากเลยจากใจคนใช้ไปประมาณ 40,000 โลแล้วก็จะถึงแล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เรื่องแคมนะครับมีอะไรเสริมไหมครับพี่เก่ง ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือจะเข้ามา modify ครับ ที่ร้านเนี่ย ครับ คือเราก็จะมีการแนะนำลูกค้าก่อนนะครับว่า ครับ ควรจะต้องทำอะไรก่อน เพราะว่า ครับ บางครั้งเนี่ยเราไปทำผิดลำดับ ครับ นะครับไปกลับไปทำบางอย่างที่มันอาจจะอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย ยกตัวอย่างเช่นการรีแมปอันนี้เราไม่ได้บอกว่ารีแมปไม่ดีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรีแมปเนี่ยเป็นการจูนรถ ครับ ซึ่งเป็นการจูนเพื่อให้เครื่องยนต์เนี่ยเกิดความสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดเครื่องยนต์เราไม่แรงให้เราจูนหรือเรารีแมปยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราก็อาจจะได้ performance ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับน้อยมากอาจจะไม่ได้เยอะมากนะค ครั รับ บฉะนั้นการรีแมปดีไหมดีครับแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวของที่ร้านเนี่ยการรีแมปเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เรา modify ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วการรีแมปเนี่ยคือการทำให้เครื่องยนต์เกิดความสมบูรณ์แล้วก็เป็นการรีดกำลังแรงม้าที่มันอยู่ในเครื่องยนต์ออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับฉะนั้นในการ modify ของเราเนี่ยมันก็จะมีสเต็ปแรกทำอะไรสเต็ปแรกก็อาจจะแบบเฮ้ยเปลี่ยนคอท่อก่อนนะเปลี่ยนท่อไอดีก่อนนะครับมาแคมชาร์ปไประบบน้ำมันนะครับมีพวกสายน้ำมันนู่นนี่นั่นนะครับแล้วมาจบด้วยการรีแมปอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะปรุงทุกสิ่งอย่างที่เราใส่เข้าไปเนี่ยให้มันมีความสมบูรณ์มากที่สุดแต่ถ้าเกิดเราไปรีแมปก่อนมันจะเกิดปัญหาแล้วเพราะเราจะเขาเรียกว่าโอเคถ้าเกิดเรารีแมปอย่างเดียวโดยที่ไม่ทำอย่างอื่นก็ทำได้นะแต่ว่าถ้าบอกว่าเรารีแมปเสร็จปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวผมมาใส่ท่อเดี๋ยวผมมาใส่แคมอะไรเงี้ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าการรีแมปเนี่ยมันเป็นการรีแมปในสภาพเครื่องยนต์ณขณะนั้นเนี่ยให้มีความสมบูรณ์มากที่สุดแต่พอเราเปลี่ยนพาร์ทอะไหล่เข้าไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเคยสมบูรณ์มันจะไม่สมบูรณ์แล้วเราก็จะต้องกลับมารีแมปใหม่อีกฉะนั้นมันก็จะเสียเงินซ้ำซ้อนนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ทำอย่างอื่นละจะรีแมปอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ติดที่ลูกค้านะครับสุดท้ายก็นั่นแหละครับก็คือเอาง่ายๆก็คือคุณจะปรับจะจูนจะใส่อะไรเพิ่มเติมรีแมปคือขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือเอาสิ่งที่ใส่เข้าไปมาปรุงแต่งให้มันคลุกเคล้าให้มันออกมา performance ดีที่สุดณเครื่องที่เราปรุงณตอนนั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าแมปไปแล้วไปใส่อะไรเพิ่มเติมทีหลังมันจำของเก่าไปละก็คือ performance ดีที่สุดของมันก็คือตอนที่เรารีไปตอนนั้นแหละที่ใส่เพิ่มเติมมันก็ไม่ได้รีด performance อะไรที่ดีกว่าเดิมจริงการรีแมปคิวมันก็เหมือนกับการที่เราไปทานก๋วยเตี๋ยวเนาะแล้วเราก็ปรุงเครื่องปรุงนะครับใส่น้ำปลาน้ำตาลน้ำส้มพริกหรืออะไรต่างๆปรุงให้มันมีความกลมกล่อมนะครับฉะนั้นการรีแมปเนี่ยมันคือขั้นตอนนั้นแต่ว่าเรากลับไปปรุงก่อนที่เราจะทำอาหารเสร็จอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่อร่อยใช่ฉะนั้นคือถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยรถเราจะไม่ทำอะไรแล้วนะครับถ้าอยากรีแมปได้อันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปรีแมปก่อนเดี๋ยวฉันเข้าไปใส่ท่อเสียเดี๋ยวฉันค่อยไปใส่ท่อดีนะเดี๋ยวฉันก็ไปใส่แคมอันนี้เราเรียงลำดับผิดไปนิดนึงแค่นั้นเองนะครับเพราะการรีแมปจริงรีได้แต่ว่าต้องอยู่ที่จุดประสงค์ว่าคุณเคลียร์คุณจบแล้วยังกับการ modify ตรงนั้นเพราะงั้นอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายของการที่จะ modify รถแล้วนั่นเองนะโอเคก็ประมาณนี้เรื่องแคมสำคัญนี่ของผมมีแคมแต่งนะครับก็มาไล่ข้างสเต็ปเดิมแต่ว่ามันอาจจะเพิ่มเติมตรงที่ว่าด้วยขนาดของล้อด้วยขนาดของอะไรเนี่ยการท็อปสเตอร์การอะไรมันก็จะมีความต่างกันเล็กน้อยใช่ไหมครับแล้วก็ด้วยจุดประสงค์ในการใช้งานเนี่ยก็ปรับไปตามองศาแคมที่แตกต่างกันด้วยถูกต้องไหมฮะแคมมันจะมีหลายองศานะครับฉะนั้นในการเลือกซื้อแคมชาร์ปเนี่ยเวลาเราจะไปใส่แคมเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยจะไปใช้แบบไหนรถหนักรถเบารถแบกรถซิ่งวิ่งดอยวิ่งทางดำทางเรียบจุดประสงค์มันมีรถซ้อนรถหมอบไม่เหมือนกันจริงๆแคมชาร์ปจะไม่เหมือนกันเลยนะครับแนวทางการโมถ้อยเสียถ้อยดีลิ้นเร่งหรือการปรับจูนไม่เหมือนกันเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยบางทีเราโมไปแล้วเนี่ยเรา
เราจะไปดูแค่หน้าไมค์อย่างเดียวไม่ได้ ไปบอกแค่ท็อปสปีด ท็อปสปีดอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเน้นการโมรถที่เน้นท็อปสปีด ครับ เวลาเราไปแบก ของ ไปใช้โหลดใช้ทอร์กรถที่เน้นท็อปสปีดเยอะๆเนี่ยรถจะไม่ค่อยมีทอร์กให้เราได้ใช้ ฉะนั้นก็จะเจอปัญหาอีกเวลาเราไปขึ้นดอย เวลาเราซ้อน2ใส่กล่องใส่อะไรเนี่ยรถจะไม่มีแรงนะครับ เพราะงั้นการ modify รถก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเอาไปใช้ทำอะไรบางคนอ่ะผมพูดตรงๆนะ ชอบขิงกันแต่เลขหน้าใหม่วิ่งได้เท่าไหร่ท็อปสปีดเท่าไหร่สุดท้ายก็คือมันคือการใช้งานครับถ้าคุณเอาไปซิ่งก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเอารถที่มาโชว์หน้าใหม่เยอะๆแล้วไปแบกอ่ะโอ้โหบอกเลยว่ามันก็ขึ้นไม่ไหวเพราะงั้นก็ต้องหาโจทย์ตัวเองก่อนว่าเอาไปทำอะไร อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้สนใจเรื่องท็อปสปีดผมแค่ต้องการพิชิตดอยให้ได้แบกให้หนักต้องขึ้นให้ได้เพราะงั้นผมเป็นคนไม่ได้สนใจท็อปสปีดเพราะว่าอย่างนิสัยการขี่อ่ะผมยังสนใจเรื่องรอบเลยไม่อยากให้รอบมันสูงไม่อยากอะไรเพราะเราขี่ถนอมเราขี่ไกลเพราะงั้นการ modify ก็แตกต่างกันเพราะงั้นเราไม่มีแรงเหลือให้ใช้แล้วก็แบกหนักก็ยังไปไหวได้อะไรอย่างเงี้ยนะปลอดภัยใช่อันนี้จุดประสงค์ผมเพราะงั้นการโมรถก็จะไม่เหมือนกันถ้าให้มาถามดูท็อปสปีดผมแน่นอนว่าผมสู้คนที่มานั่งโชว์หน้าปัดเป็น120กว่าไม่ได้หรอกแต่ว่าถึงเวลาผมเจอเนินผมขี่ไกลเนี่ยผมค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าเขาอย่างแน่นอนเพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ยการขิงมันขิงได้แต่ว่าก็ต้องรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยโจทย์ไม่เหมือนกันจริงๆนะเจอเขาขิงกับบนดอยนี่ก็หนาวเหมือนกันนะผมว่านะ โอเคนี่แคม NK นะครับ อันนี้ของเดิมกับของ NK จะมีโลโก้อย่างนี้โอเคแต่เราใส่เข้าไปในนี้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับอันนี้เอาออกมาให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าของแต่งอยู่ในเจ้าแดดคันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวได้ทดสอบกันว่าเป็นยังไงบ้างกราฟระหว่างก่อนทำหลังทำนะครับมีข้อมูลเก็บไว้หมดนะครับก็คือเราใช้หลักวิทยาศาสตร์เราต้องเห็นภาพก่อนทำหลังทำนะคือนี่คือการเก็บข้อมูลที่ถูกต้องนะครับก็คือมี pre-test แล้วก็ต้องมี post-test ถ้าอยู่ใส่ไม่รู้ข้อมูลเก่าเลยเนี่ยเราวัดผลยากมากถ้าเกิดวัดด้วยความรู้สึกนะครับโอเคเดี๋ยวรอดูกันว่าขึ้นไดโน่แล้วผลก่อนและหลังจะต่างกันยังไงนะครับโอเคนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้นะที่แบบหลายๆคนใน modify รถแต่ไม่เข้าใจอย่างท่องแท้ครับว่าการ modify รถมันมีหลายแบบมากตัวเลขหน้าปัดไม่ใช่ตัวชี้วัดจริงๆครับอย่างรถหนักก็ต้องเน้นแรงทอร์กเน้นแรงบิดสูงไม่ได้เน้นความเร็วปลายเพราะฉะนั้นเราต้องรู้โจทย์ก่อนครับว่าการ modify รถเราเนี่ยเพื่ออะไรอย่างผมเนี่ยเน้นเดินทางไกลการจูนรถการเซ็ตรถก็จะเน้นเรื่องของแรงบิดเป็นสำคัญที่สุดครับครับผม ตัวเส้นสีแดงเนี่ยก็คือเป็นกราฟเดิมของตัว DAC 125 ที่ยังไม่มีการ modify เนาะครับนะครับส่วนเส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือหลังจากที่เราได้ modify แล้วมีการเปลี่ยนแคมชาร์ปเปลี่ยนถ้อยดีคอถ้อยเสียครับแล้วก็มีการจูนกล่อง VMAP อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถ้าเราสังเกตกราฟเส้นสีแดงเนี่ยคือรถเดิมๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นในเรื่องของทอร์กแรงบิดในช่วงรอบต่ำนะครับช่วงประมาณ 4-5 พันเนี่ยรถก็จะค่อนข้างมีกำลังนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่พฤติกรรมการใช้รถของเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ power band นะครับช่วงประมาณ 6-7 พันถึง 7-8 พันเป็นหลักตอนที่เราเดินทางเนี่ยนะครับช่วงที่เราเดินทางเนี่ยก็จะใช้ความเร็วรอบของเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บางทีก็อาจจะมีถึง 7,500 8,000 อยู่ในกลุ่มประมาณนี้นะครับฉะนั้นเราจะต้องโฟกัสในกลุ่มช่วงย่านรอบประมาณนี้ให้มันมีแรงบิดแล้วก็แรงม้าให้เพียงพอการใช้งานเพราะถ้าเราสังเกตนะครับในกราฟรถเดิมๆเนี่ยนะครับช่วงหลังจากประมาณ 6,000 กว่ารอบลงมาเนี่ยนะครับกราฟตกแล้วเนี่ยมันจะเริ่มตกนะครับส่วนแรงม้าเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะก็คือเป็นแฟลตเนาะของรถนะครับแต่ว่ามันจะไม่สูงครับมันจะอยู่ประมาณ7แรงม้ากว่าซึ่งเรายิ่งบิดรอบสูงไปมันก็จะตื้อๆหน่อยไม่ออกแล้วแต่ว่าหลังจากที่โมไปแล้วเนี่ยเราจะสังเกตว่ากราฟแรงม้าเนี่ยนะครับมันก็จะพุ่งทะยานขึ้นไปเลยนะครับซึ่งมันก็จะพีคเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,500 แต่ว่าหลังจาก 8,500 นะไป 9,000 เนี่ยจริงๆกราฟมันก็ยังแทบจะไม่ร่วงเลยเส้นตรงฉะนั้นคือพวกเนี้ยคือยิ่งบิดมันยิ่งไปถ้ายิ่งเราวางอัตราทดสเตอร์ได้แมทเนี่ยมันจะมีกำลังเนี่ยดันแบบรอบไป 9,000 กว่าได้เลย
แต่ว่าตรงเนี้ยเราก็จะมีการตัดรอบเครื่องไว้ ครับ นะครับ เซฟเครื่องย ป นต์ ระมาณ 9,700 9,800 ประมาณนั้นไม่เกินหมื่น ครับ ก็คือเป็นการเซฟเครื่องยนต์ ถนอมเครื่องยนต์ อีก ไว้ ชั้นหนึ่ง อืม นะครับแต่ว่าในการเดินทางเนี่ย คือเราก็จะโฟกัสอยู่ช่วงประมาณ 7,000 ถึง 8,000 7,000 ถึง 8,000ย่านๆประมาณ ใช่ ผมใช้อยู่ไม่เกินนั้นนะโดยทั่วไปครับ อาจจะสังเกตนะครับว่าช่วงที่ทอร์กมันสูงๆเลยเนี่ย จังหวะเร่งแซงคือตรงนั้นเลย จะอยู่ที่ 8,000พอดี อ่า แต่ทอร์กสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ครับ ฉะนั้นช่วง 7,000 8,000 เนี่ยกดเนี่ยมันจะมีกำลัง มีกำลัง ทะยานไป เพราะส่วนใหญ่เร่งแซง10 ล้อก็ช่วงนั้นแหละ 7,000 ขึ้นไป 8,000 ช่วงที่เรากำลังลอยตัวอยู่เนี่ย ใช่ครับ ช่วงประมาณ 7-8,000 เนี่ยเรากระแทกคันเร่งปุ๊บเนี่ย อื มัน ม จะต้องหิ้วรอบ ใช่ ขึ้ไป มันต้องมีแรงพาเราขึ้นไปได้ แต่ถ้าเราสังเกตของเดิมเนี่ยมันจะต่ำเห็นไหมครับว่า ครับ ทอร์กมันจะค่อยๆโรยลงเรื่อยๆ ลอยลงเลยไม่มีกำลัง ฉะนั้นช่วงปลายๆเราจะรู้สึกว่าเดิมๆเนี่ยช่วงปลายๆมันก็จะแบบตื้อๆ ตื้อๆ ไม่ไป ห้อยๆแล้ว เพราะมันไม่มีแรงแล้ว นี่ก็เป็นการ modify นะกราฟเก่าเปรียบเทียบไปดูง่ายๆเลยว่าแรงบิดเพิ่มขึ้นในรอบประมาณช่วงประมาณ 6,000 ขึ้นมาแล้ว ตั้งแต่ 6,000 เนี่ยก็คือค่อนข้างทิ้ง เลย แต่ว่าช่วงต้นเนี่ย มันจะดรอปรถที่ modify ในพื้นฐานลูกเดิมๆ โดยที่เราไม่ได้แกะเครื่องยนต์เนี่ย ครับ พอเราใส่แคมชาร์ปที่มันมีองศาเพิ่มขึ้น ครับ นะครับ มีการใส่คอท่อไอเสียหรือมีการขยายพวกลิ้นเร่งหรืออะไรต่างๆ ครับ แต่ของเราไม่ได้ขยายลิ้น อ่า ขยายท่อไอดีให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย เพราะว่าแบรนด์มันจะมีการขยับขึ้นมาแน่นอนนะครับแรงบิดในรอบต้นรอบต่ำๆเลยเนี่ย ก็จะเสียหายเล็กน้อย แต่ ค จ รับ ริงๆเวลาเราขับเราจะไม่ค่อยได้รู้สึก ไม่ค่อยได้รู้สึก เพราะว่ามันเป็นย่านรอบที่เราจริงๆเรา บิดนิดเดียวก็ขึ้นมา 3,000 4,000 แล้ว ใช่ อืม ฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะขยับ power band ขึ้นมาอยู่ในย่านกลางๆที่เราจะใช้มากกว่าช่วงเดินทางช่วงเร่งแสง ครับ นะครับ จะตอบโจทย์มากสำหรับสายออกทริปยิ่งจะวิ่งยิ่งบางคนแบบไม่ได้สนใจเรื่องดันดอยแค่วิ่งถนนดำอ่ะผมว่าโอ้โหสเต็ปนี้คือ เหลือเฟือ เหลือเฟือมาก จริงๆที่เราดีไซน์แบบเครื่องยนต์แนวแบบเนี้ยที่ power band อยู่รอบสูงขึ้นมานิดนึงเนี่ยเนื่องจากว่าคือแดกเนี่ยเป็นรถที่ไม่ได้หนักมากต้องบอกอย่างนี้ ๆครับ ฉะนั้นพอรถมันไม่ได้หนักมากเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปเน้นทอร์กในรอบที่มันต่ำมาก ครับ ๆเยอะจนเกินไป อื นะครับ ม แต่ถ้าเป็น CT เนี่ยเราก็จะอาจจะย้าย power band ลงมาก ลางๆหน่อย นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ถอยลงมานิดนึง เพราะว่า CT รถมันค่อนข้างหนัก หนักมาก นะครับ อื มันมี ม การแบกอะไรต่ออะไรเยอะแยะมาก อืม ฉะนั้นในการโมรถแต่ละรุ่น น้ำหนักไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันอะไรโจทย์ในการโมก็จะแตกต่างกัน โอเค จริงๆเนี่ยถ้าอยากได้ทอร์กมากกว่านี้ในรอบต้นเนี่ย ครับ ก็แค่เปลี่ยนคอท่อเป็นอีกตัวหนึ่ง อ๋ออันนี้คือเปลี่ยนเป็นคอท่อ อันนี้อีกสเต็ปหนึ่ง ใช่ ตัวนี้เป็นคอสั้นแบบยกเร็ว ตัวนี้ อ่า ทอร์กก็จะย้ายขึ้นมาสูงนิดนึงนะครับ อืม แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เป็นคอท่ออีกรุ่นหนึ่งเนี่ย ครับ ตัวนั้นจะเป็นรถแบบรถหนักมากๆเราก็จะใช้เป็นคอท่อที่ม้วน อ๋อ ด้านหน้า หมุนล่าง ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ก็แค่สลับคอท่อก็ใช้ได้ อืม ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ผลก็จะต่างกันแหละแค่ความยาวท่อที่แตกต่างกัน ถูกต้อง ผลที่ออกมาก็จะแตกต่างกันนะครับ ใช่ใช่จริงๆ power band เนี่ย power band เราจะพยายามคุมให้อยู่ช่วงประมาณครับ 7-8,000 ไม่เกิน 9,000 แถวๆนี้ ครับ คือเราจะไม่นิยมเปิดรอบเครื่องเกินหมื่น อื นะครับ ม เพราะว่าในบล็อกเครื่องยนต์ตัวเนี้ยนะครับชิ้นส่วนภายในเนี่ย ครับ มันค่อนข้างเล็ก เล็ก นะครับไม่ว่าจะเป็นก้านสูบลูกสูบหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก ครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราย้าย power band ขึ้นไปอยู่เป็นหมื่นรอบเนี่ย ครับ เปิดรอบเป็นหมื่นกว่า ครับ การที่เราจะได้ใช้พลังสูงสุดของเขาเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องใช้รอบเครื่องสูงอยู่ตลอดเวลา อืม ฉะนั้นไม่ดีแน่นะครับ วิ่งไกลวิ่งทริปแช่ยาวนี่ไม่ เราแช่ ไม่น่ ยาว ดี สมมติเราอยากจะให้รถมันมีแรงใช่ไหม ครับ เราต้องแช่รอบที่หมื่นรอบเนี่ย อืม ผมเชื่อครับเราแช่ไปสักประมาณ 2-3 กิโลเนี่ยผมรับประกันเลยว่าพังแน่นอน ใช่ นะครับฉะนั้นแนวคิดในการโมรถที่ใช้งานเนี่ย ครับ เราจะต้องใช้รอบเครื่องต่อเนื่องได้ ครับ ในย่านที่มันสามารถให้กำลังสูงสุดได้ อืม ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเนี่ยเราขับที่รอบเครื่องอยู่ประมาณ 7,500 ถึง 8,500 ย่านประมาณเนี้ย ครับ อันเนี้ยเราจะได้ใช้กำลังสูงสุดของเครื่อง อืม นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปไว้ที่หมื่นรอบ ครับ มันขับช้าไม่ได้นะหมื่นรอบนี้ต้องลากเกียร์กันแบบสุดๆเลย อ่า นะคราวนี้พอใช้รอบต่ำลงมาอยู่ประมาณ 8,000 หรือ 7,500 อืม ตรงนั้นไม่มีทอร์ก ไม่มีทอร์กห้อยเลย ห้อยอีกไม่มีแรงอีก กว่าจะขึ้นไปถึงรอบตรงนั้นได้ก็ไม่อาจจะไม่ถึง ใช่ ใช้เวลานาน ฉะนั้นการแต่งแบบนั้นจะต้องเป็นรถเบารถซิ่ง อืม ถ้าเป็นรถหนักรถทัวริงก็จะต้องเป็น เซตอีกแบบหนึ่ง เป็นแนวกราฟประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคนี่ก็ไว้
ตอนนี้รถก็เรียบร้อยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นในกราฟนั่นก็คือตัว power band เนี่ยจะย้ายไปอยู่รอบประมาณกลางประมาณ 6,000 ตรงนั้นนะรอบตรงนั้นจะมีกำลังแบบเยอะมากเพราะว่าอย่างที่บอกครับเราใช้รอบเครื่องอยู่ประมาณ 7,000 แล้วเราก็จะเร่งแซงจังหวะเร่งแซงอยู่ประมาณสัก 7,000 ขึ้นไป 8,000 เราวิ่งเฉลี่ยอยู่ที่ 7,000 อยู่แล้วทีนี้รถขี่สนุกมากทอร์กมีกำลังเหลือให้เล่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวได้ทดสอบตอนรอบปลายเดี๋ยวตอนขับรถกลับบ้านเนี่ยจะได้ทดสอบว่าช่วงประมาณรอบ 7,000 ถึง 8,000 เนี่ยขี่มานะมันจะเป็นยังไงนะเจ้าแดก125 นะครับก็ modify ชุดข้างเรียบร้อยแล้วแต่ก็ถ้ามีกล้องถ้ามีตัวของท่อใบใหม่อาจจะไปเอาโยชิมุระมาก็จะต้องมาจูนรถใหม่อีกครั้งนึงอาจจะได้ performance ที่ดีขึ้นนะฮะตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทาง NK Racing ด้วยนะครับเดี๋ยวเทสออกมาแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูเอามาเล่าให้ฟังนะครับนี่พ่อหนุ่มเจอพ่อหนุ่มฮะFC No Plan นี่มาทำอะไรครับวันนี้ วันนี้เอา CT มาโมกันแล้ว เอามาโมนี่เดี๋ยวพาไปดูนี่ เพิ่งไปผ่านสงครามมา ไปผ่านสงครามมาคันนี้โคตรสุดรถแรงก็อย่างนี้แหละ ไปโมอะไรเพิ่มเดี๋ยวรอดูที่ช่องน้องนะออดซีซั่นนะน้องอาร์ตนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูแดกพี่คิวต่อ นี่ ตามไม่ทันแล้วเนี่ย เอ้ย เกิดเป็นหลายรุ่นแล้ว ไปยาอาร์ตนะ ไม่แน่อาจจะตามไปที่แดก125 ต่อ เอ้ยรอลุ้นเลยสีน้ำเงินสวยนะ เมื่อกี้ลองขี่แล้วติดใจมากเลย นี่ สีน้ำเงินสวยนะครับนี่เจ้าอาร์ตชอบสีน้ำเงินนะอันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าขี่แล้วเป็นยังไงนะเมื่อกี้แค่ได้เทสแบบรอบต้นๆนะก็คือความเร็วสั้นๆท้องเกียร์1เกียร์2เดี๋ยวไปขี่ยาวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงโอเคประมาณนี้นะในที่สุดเราก็มาทำการไล่ข้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปเทสกันใกล้ๆกรุงเทพกันก่อนนะเราจะไปยังจังหวัดเพชรบุรีครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมสวัสดีครับ